ศาสตร์แห่งการทำนายอนาคตหรือว่าการขอคำแนะนำในการดำเนินชีวิตด้วยวิธีการเหนือธรรมชาติเป็นส่วนสำคัญในวิถีชีวิตความเชื่อศาสนาและประวัติศาสตร์ของชาวโรมันเพราะทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นมักจะมีลางบอกเหตุหรือสามารถพยากรณ์ความเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นโชคลางและคำทำนายเหล่านั้นเป็นข้อความที่ส่งตรงมาจากเหล่าทวยเทพด้วยวิธีการต่างๆเพื่อให้ผู้พยากรณ์อ่านและตีความออกมาซึ่งคลิปนี้อับดุลไฮทูบจะพาไปชม6วิธีที่ชาวโรมันโบราณใช้ในการทำนายอนาคตกันครับ 1. ทำนายด้วยไก่ศักดิ์สิทธิ์ราว219 ปีก่อนคริสตกาลขณะที่ผู้บัญชาการกองทัพชาวโรมันพับลิอุสโคลดิอุสพูเคอร์กำลังเตรียมทำสงครามกับชาวคาร์เทสนอกชายฝั่งเดรปานาในซิซิลีโคลดิอุสเกิดอยากรู้ขึ้นมาว่าผลของสงครามครั้งนี้จะออกมาเป็นอย่างไรจึงหาคำตอบด้วยการทำนายอนาคตผ่านวิธีที่ได้รับความนิยมมากที่สุดวิธีหนึ่งในกองทัพโรมันซึ่งเรียกว่าไก่ศักดิ์สิทธิ์ย้อนกลับไปสมัยกรุงโรมโบราณไก่ไม่ได้เป็นเพียงสัตว์เลี้ยงทั่วไปเท่านั้นแต่ยังเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์ที่มีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติศาสนกิจของเมืองโดยเชื่อกันว่าไก่ศักดิ์สิทธิ์แห่งโรมนั้นมีพลังในการทำนายอนาคตก่อนเหตุการณ์สำคัญหรือการตัดสินใจใดๆไก่ศักดิ์สิทธิ์เดินทางไปทั่วโลกพร้อมกับกองทัพโรมันทั้งทางบกและทางทะเลโดยจะได้รับการดูแลจากเจ้าหน้าที่ที่เรียกว่าพุลลาลิอุสซึ่งเป็นนักบวชที่รับผิดชอบดูแลไก่โดยเฉพาะทั้งการให้อาหารพิเศษและตรวจสอบพฤติกรรมของพวกมันเพื่อตีความคำทำนายขั้นตอนในการทำนายจะเริ่มจากการโปรยเมล็ดธัญพืช 2-3 กำมือให้กระจายทั่วพื้นแล้วปล่อยไก่ออกไปหากพวกมันรีบออกจากกรงและจิกกินเมล็ดธัญพืชอย่างตะกระตะกรามจะถือว่าเป็นลางดีความได้เปรียบและชัยชนะจะอยู่กับฝั่งโรมันแต่ถ้าไก่ลังเลหรือไม่สนใจเมล็ดธัญพืชจะถือว่าเป็นการเตือนว่าจะเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ในการรบและควรหลีกเลี่ยงการทำนายของโคลดิอุสครั้งนั้นผลปรากฏว่าไก่ศักดิ์สิทธิ์นั้นไม่ยอมกินเมล็ดธัญพืชโคลดิอุสโกรธมากจึงสั่งให้โยนไก่ทิ้งลงจากเรือพร้อมประกาศก้องว่าถ้าพวกมันไม่กินก็ให้พวกมันดื่มน้ำทะเลไปซะแต่หลังจากนั้นเหตุการณ์ที่พิสูจน์ว่าคำทำนายเป็นความจริงก็เกิดขึ้นเมื่อกองกำลังโรมันถูกชาวคาร์เทสฟาดฟันอย่างหนักในสมรภูมิที่เดปานาจนพ่ายแพ้และสงครามครั้งนั้นก็กลายเป็นชัยชนะทางเรือที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวคาร์เทสในสงครามพิวนิกครั้งแรกนอกจากวิธีการทำนายดังกล่าวแล้วชาวโรมันยังใช้วิธีทำนายคล้ายกับกระดานผีถ้วยแก้วกับไก่ศักดิ์สิทธิ์ด้วยโดยจะวาดวงกลมพร้อมกับตัวอักษรลงบนพื้นจากนั้นวางเมล็ดธัญพืชลงบนอักษรแต่ละตัวโดยวิธีนี้ไก่ก็จะสามารถเขียนข้อความจากการลำดับการจิกกินเมล็ดธัญพืชได้นั่นเอง 2. การบูชายันมนุษย์ตามความเชื่อในกรุงโรมยุคโบราณมีนักบวชที่เรียกกันว่าฮารุสเพกซ์เป็นผู้ที่ได้รับการฝึกฝนให้ทำนายด้วยวิธีการฮารุสสไปซี่ซึ่งหมายถึงการพยากรณ์โดยการตรวจดูอวัยวะภายในของสัตว์ที่ใช้ในพิธีบูชายันโดยเฉพาะตับของแกะและสัตว์ปีกที่ถูกสังเวยแต่นอกจากอวัยวะของสัตว์แล้วชาวโรมันยังมีการทำนายจากสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้นนั่นคือการทำนายจากมนุษย์หรือแอนโทรโพแมนซีซึ่งกล่าวกันว่าในบางครั้งชาวโรมันจะสังเวยมนุษย์ทั้งผู้ชายผู้หญิงและเด็กรวมอยู่ด้วยแม้ว่าจะไม่ปรากฏหลักฐานชัดเจนนักก็ตามโดยทั่วไปกระบวนการนี้จะเริ่มจากการเปิดหน้าอกของผู้ถูกสังเวยในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วตีความทำนายอนาคตโดยสังเกตจากอวัยวะภายในทั้งสีสันและรูปร่างของอวัยวะตลอดจนลักษณะของผู้ถูกสังเวยมีการกล่าวอ้างกันว่าจักรพรรดิเอลากาบาลุสแห่งศตวรรษที่ 3ผู้มีชื่อเสียงในด้านนี้เป็นผู้ฝึกฝนวิธีทำนายด้วยวิธีการนี้อีกทั้งจักรพรรดิจูเลียนหรือจูเลียนผู้ละทิ้งความเชื่อก็ถูกกล่าวหาว่าสังเวยผู้หญิงด้วยมือของเขาเองในวิหารอีกด้วย 3. การตรวจดูปัสสาวะวิธีการทำนายดวงชะตาของชาวโรมันที่แปลกอีกวิธีหนึ่งก็คือการอ่านจากปัสสาวะซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในกรุงโรมเท่านั้นแต่มีการใช้กันอย่างแพร่หลายไปทั่วโลกยุคโบราณโดยวิธีการตีความจากของเสียนี้จะแตกต่างกันค่อนข้างมากบางก็อ่านลางบอกเหตุจากรสชาติหรือกลิ่นบางก็ดูจากลักษณะการไหลและสีสันรูปแบบการตีความหนึ่งที่ชาวโรมันใช้กันก็คือการวิเคราะห์จากฟองอากาศโดยผู้ถูกทดสอบจะปัสสาวะลงในภาชนะจากนั้นก็จะทำการตรวจสอบน้ำปัสสาวะภายในหากปรากฏฟองอากาศขนาดใหญ่ที่แยกออกจากกันจะหมายถึงความโชคดีโดยเฉพาะความมั่งคั่งที่กำลังจะเข้ามา
แต่ถ้าหากฟองอากาศมีขนาดเล็กและเกาะกันแน่นจะเป็นลางร้ายรวมทั้งเป็นตัวบ่งชี้ถึงความเจ็บป่วยหรือความตายได้ 4. การสังเกตเสียงของฟ้าร้องการมองดูท้องฟ้าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการทำนายที่ได้รับความนิยมโดยมีเหล่าผู้ทำนายทำหน้าที่ตีความเจตจำนงของเทพเจ้าด้วยการออกไปนั่งบนเนินเขาพร้อมเงยหน้าขึ้นวิเคราะห์ลางบอกเหตุต่างๆบนท้องฟ้าภายในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่กำหนดไว้ล่วงหน้าที่เรียกว่าเทมพลัมเพื่อรับข้อความจากเหล่าทวยเทพเทมพลัมนี้เปรียบเสมือนพื้นที่ของสวงสวรรค์เบื้องบนดังนั้นสิ่งที่พวกเขาเห็นหรือได้ยินไม่ว่าจะเป็นฟ้าร้องฟ้าผ่ารูปทรงของการเคลื่อนที่ของเมฆสัญญาณต่างๆเช่นวัตถุที่ตกลงมาตลอดจนลักษณะการเคลื่อนไหวของฝูงนกทั้งการบินเป็นฝูงหรือบินตามลำพังเสียงทิศทางการบินสายพันธุ์ของนกจำนวนหรือวิธีการหาอาหารจะสามารถนำมาตีความเป็นคำทำนายและลางบอกเหตุได้ทั้งสิ้นสำหรับวิธีการทำนายดวงชะตาของการตีความปรากฏการณ์ฟ้าร้องและพายุฝนฟ้าคะนองโดยเฉพาะเรียกว่าบรอนโตแมนซีซึ่งจะทำนายว่าถ้าฟ้าร้องจากด้านซ้ายของท้องฟ้าถือเป็นโชคดีแต่ถ้าฟ้าร้องมาจากด้านขวาจะเป็นลางร้ายนอกจากนี้ฟ้าร้องยังถูกตีความเป็นลางสังหรณ์แห่งความตายที่แตกต่างกันไปในแต่ละวันได้นั่นคือถ้าฟ้าร้องในวันอาทิตย์มักเป็นสัญญาณถึงการเสียชีวิตของนักบวชหรือนักวิชาการสำหรับวันจันทร์จะเป็นลางร้ายของผู้หญิงส่วนวันพุธและพฤหัสบดีเป็นวันของขอทานหรือโสเภณีวันศุกร์เป็นลางร้ายของรัฐบุรุษหรือนายพลและถ้าฟ้าร้องในวันเสาร์จะเป็นสัญญาณบ่งบอกถึงภัยคุกคามที่ไม่เลือกปฏิบัติเช่นโรคระบาดหรือความอดอยาก 5. ทำนายด้วยไข่ชาวโรมันโบราณมีการใช้ไข่ในการทำนายดวงชะตาด้วยเรียกว่าอูแมนซีมีด้วยกันหลายรูปแบบแต่วิธีที่ได้รับความนิยมวิธีหนึ่งก็คือการหย่อนไข่ขาวลงในน้ำเดือดแล้วทำนายจากรูปร่างไข่ที่ก่อตัวขึ้นมาโดยถ้าก่อตัวเป็นวงกลมสวยงามจะบ่งบอกว่างานแต่งงานใกล้เข้ามาแล้วแต่ถ้าก่อตัวเป็นรูปร่างคล้ายงูจะถือเป็นการเตือนถึงอันตรายที่กำลังใกล้เข้ามาตามบันทึกประวัติศาสตร์ของชาวโรมันกล่าวไว้ว่าเมื่อครั้งที่ลีวาโดซิลล่าซึ่งต่อมาได้กลายเป็นจักรพรรดินีของจักรพรรดิอัลกุสตุสแห่งจักรวรรดิโรมันกำลังตั้งครรภ์พระนางได้ใช้วิธีทำนายเพศของทารกในครรภ์ด้วยไข่โดยนำไข่มาวางไว้ที่ระหว่างอกและเมื่อถึงเวลาฟักตัวไข่ก็ฟักออกมาเป็นลูกเจี๊ยบซึ่งทำนายได้ว่าทารกในครรภ์เป็นเพศชายและพระนางก็คลอดลูกชายในเวลาต่อมาแต่ถ้าในกรณีที่ไข่ไม่ฟักก็จะนำไข่ใบนั้นไปถูที่ท้องของหญิงตั้งครรภ์แล้วตอกไข่ออกมาจากนั้นจะตีความจากลักษณะของไข่ดิบเช่นถ้ามีไข่แดง2ฟองหรือเป็นไข่แฝดก็จะทำนายว่าทารกในครรภ์เป็นฝาแฝด 6. การเพ่งมองกระจกในยุคกลางและสมัยโบราณจะมีศาสตร์เวทมนต์แขนงหนึ่งที่แพร่หลายเป็นอย่างมากเรียกว่าการเพ่งดูโดยผู้ทำนายหรือสไครเออร์จะเพ่งมองเข้าไปในกระจกลูกบอลคริสตัลน้ำหรือพื้นผิวสะท้อนแสงอื่นๆเพื่อทำนายอนาคตหรือแสวงหาคำแนะนำจากแหล่งที่มาอันลึกลับในกรุงโรมโบราณสไคเออร์ถูกเรียกว่าสเปกคูลารีซึ่งเชื่อมโยงกับคำภาษาละตินที่แปลว่ากระจกและเพ่งดูโดยตามหนังสือประวัติศาสตร์โรมัน Historia Augusta บันทึกไว้ว่าจักรพรรดิดิดิอุสจูเลียนุสแห่งโรมันเป็นผู้ที่มีชื่อเสียงในการใช้กระจกเพื่อทำนายผลการสู้รบโดยพระองค์จะประกอบพิธีร่วมกับผู้วิเศษหรือหมอผีเพื่อทำพิธีกรรมหน้ากระจกและนำเด็กหนุ่มคนหนึ่งเข้ามาทำหน้าที่อ่านคำทำนายจากกระจกบานดังกล่าวในการทำนายครั้งสำคัญเด็กหนุ่มมองเห็นการล่มสลายของจูเลียนุสและความสำเร็จของเซเวรุสหนึ่งในคู่แข่งขององค์จักรพรรดิจากในกระจกและในเวลาต่อมาคำทำนายดังกล่าวก็ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าถูกต้องเมื่อเซเวรุสสามารถเอาชนะจูเลียนุสได้ในการรบและสังหารจูเลียนุสลงในเดือนมิถุนายนปีค.ศ. 193